คุณรู้ไหมสิงคโปร์มีเรือนจำที่เข้มงวดที่สุดในโลกที่นี่คือเรือนจำชางงีในอดีตมันคือคุกนรกช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ใช้คุมเฉลยศึกและพลเรือนนับพันคนปัจจุบันมันยังคงทำหน้าที่คุมขังนักโทษร้ายแรงที่สุดรวมถึงผู้ที่รอโทษประหารชีวิตภายในคุกห้องขังเป็นสี่เหลี่ยมแคบๆไม่มีแม้แต่เตียงนอนประตูถูกแบ่งเป็น3ส่วนด้านบนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกลางไว้ใส่กุญแจมือและด้านล่างสำหรับส่งอาหารไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมของใช้ทุกชิ้นเป็นแบบโปร่งใสแม้แต่แปรงสีฟันหรือช้อนก็ถูกทำให้อ่อนเพื่อป้องกันการใช้เป็นอาวุธมีกฎระเบียบเข้มงวดห้ามวาดห้ามเขียนผนังห้ามซ่อนของมีคมแม้แต่นิดเดียวที่นี่ไม่มีพื้นที่สำหรับความสบายมีเพียงระเบียบและความเงียบเท่านั้นนี่ไม่ใช่ตำนานแต่มันคือเรื่องจริงของเรือนจำชางงี